5 สัญญาณเตือนที่ต้องผ่าต้อกระจกโดยด่วน มีอะไรบ้างมาฟังกันนะคะ 1. ตามัวเหมือนมีหมอกบัง 2. รูม่านตาพบมีจุดสีขาวขุ่น อาจจะเป็นจุดเล็กหรือใหญ่ก็ได้นะคะ 3. เห็นภาพซ้อนตาสู้แสงไม่ได้ 4. สายตาสั้นขึ้นเรื่อยๆหรือต้องเปลี่ยนแว่นบ่อยๆ 5. หากปล่อยไว้นานอาจจะเป็นโรคต้อหินหรือม่านตาอักเสบได้